สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแจกรหัสฟรีๆนะครับผมก็เล่น ROV เลเวล21นะครับจะไม่แจกรหัสฟรีๆนะครับตอนนี้เข้า ROV เลยได้นะครับเข้าทางเฟซนะครับนี่นะครับรหัสอีเมลหรือโทรศัพท์นะครับเขียนเลยนะครับ0997158933แล้วก็รหัสผ่านนะครับ0643241969นะครับก็กดเข้าสู่ระบบเลยนะครับนี่นะครับก็ได้จริงนะครับมันเขียนว่าพายุสุกเซ็มนะครับบนนี้นะครับแล้วก็กดเข้าเลยนะครับนี่นะครับเข้าเลยนะครับเดี๋ยวไปดูฮีโร่เลยนะครับเลเวล22นะครับนี่นะครับฮีโร่เท่านี้แหละครับแทงก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมขอแจกเท่านี้แล้วนะครับมาเกงกาก็ได้เลยครับมาเกงกานะครับนี่นะครับฮีโร่เดี๋ยวจะไปดูแล้ว21จริงนะครับเดี๋ยวนะครับดูฮีโร่นี่นะครับนี่นะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับแค่นี้นะครับผมฝากแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับเจอกันนะครับคราวหน้าเจอกันนะครับอีกครั้งของรายการ ROV